มาฟังธรรมะรุ่งสว่างกันถึงเวลาแล้วก็มารับข้อแบ่งปันปฏิบัติธรรมมาจนกระทั่งเกือบอายุได้100แล้วเก็บเอาไว้เยอะอยากจะเอามาถ่ายทอดก็ไม่รู้จะไปถ่ายทอดที่ไหนก็เลยมาถ่ายทอดที่ศาลา84วัดธรรมมงคลซะเพราะว่าธรรมะที่สะสมมา90 ปีนี่ไม่ใช่น้อยหลวงพ่อเริ่มสะสมธรรมะมาเนี่ยตั้งแต่อายุ12 ปีธรรมะเริ่มมาใส่หัวใจเปลี่ยนแต่ก่อนเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาพอธรรมะเข้ามาสู่ใจแล้วไม่ธรรมดาทำให้เกิดความแตกฉานทำให้เกิดความรู้ขึ้นมาอีกเยอะทีนี้ความรู้ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาเองธรรมะเนี่ยมันจะเกิดมาเองแล้วก็เป็นธรรมะที่เรียกว่าอมตะไม่ตายไม่สูญไม่สลายตัวจะติดตนตามตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติไปเกิดที่ไหนธรรมะที่ปฏิบัติกับหลวงพ่อไปแล้วนี่ก็จะติดตนตามตัวไปติดครั้งแรกอาจจะมีแค่10 กว่า 20พอได้มาฟังธรรมก็เพิ่มเป็น100เป็นพันทำให้หูตาสว่างทำให้ตัวของเรานี่มีค่าเหมือนกันกับเพชรแต่ก่อนเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเพชรพวกพม่าพวกกุลาพวกชนชาติกุลามันไปจากเมืองพม่าแล้วมันก็ไปขายผ้าให้กับพวกชาวเขมรมันไม่รู้ทีนี้พม่าไปพวกชาวเขมรมันก็เก็บเอาหินนั่นมาประดับไว้ที่บ้านใส่พานไว้เวลากินหมากนี่ก็จะมีก้อนหินทับไม่ให้มันลมมันปลิวใบพลูไม่งั้นลมมันแดงมันปลิวไปแต่หารู้ไหมว่าไอ้ที่ทับใบพลูอยู่นะมันก้อนละเท่าไหร่พม่าไปเจอก็ถามพวกเขมรว่าไอ้นี่มันอะไรเขาบอกว่าหินธรรมดาอย่างนั้นก็เอามาแลกผ้ากันแล้วกันผ้ามันขนไปจากเมืองพม่าขายราคา10,000 เดียวแต่ว่าเพชรนั่นราคาเป็นแสนเป็นล้านมันก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันจะให้เปล่าๆให้เสื้อให้ผ้าที่ชาวเขมรต้องการ แ
แล้วพวกแกไปหาไอ้หินเม็ดอย่างเงี้ยเอามาให้เยอะๆถ้ามากกว่าขนเอาเพชรพลอยเนี่ยโดยมากมันจะเป็นเขาเรียกว่าพวกเพชรที่มันมีราคาพม่าก็ตะพายไม่ตะพายหินกับวัดกับตะพายหินกับเมืองพม่ากลายไปเป็นเศรษฐีตั้งเยอะซื้อเรือเล่นตามคลองล่องแม่น้ำเป็นเศรษฐีกันหมดฉันใดก็ดีพวกเราต่างคนต่างก็มีเพชรคนละเม็ด2 เม็ดหรือกี่เม็ดก็ตามเรายังไม่รู้ถ้ามารู้ก็เหมือนต้องจารณัยหลวงพ่อมีวิธีจารณัยมีวิธีดูหินว่าอันนี้มันเป็นหินที่มีค่ามีราคามาพิจารณาดูแล้วหินที่มีค่ามีราคาเหล่านี้ไม่ใช่หาได้ง่ายๆแต่ว่ามารวมกันแล้วมันก็เป็นของที่มีค่าล้นเหลือเพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจซะว่าที่มาฟังธรรมแบ่งปันเขาเรียกว่าแบ่งปันเพชรให้โยมได้มีเพชรคนละก้อนละก้อนแต่ไม่ใช่เพชรธรรมดาเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งนี่เพชรธรรมดาในก้อนละ100,000เพชรน้ำหนึ่งในก้อนละล้านแต่แล้วทำไมโยมถึงจะรู้ว่าอันนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่งจะรู้ได้ถ้าหากว่ามาทำสมาธิแล้วก็จะรู้ได้ว่าเพชรน้ำหนึ่งมันคืออะไรอย่างที่เขามาแสดงตัวเด็กที่อายุไม่เท่าไหร่11-12เมื่อวันที่มีงานฉลอง99 ปีที่ไบเทคออกมาพูดน่าฟังนั่นแสดงว่าได้พบเพชรที่เป็นเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งก็เลยอัศจรรย์หลวงพ่อก็เหมือนกันเหมือนกับญาติโยมทั้งหลายไม่รู้หรอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรเป็นเพชรน้ำหนึ่งหรือเพชรน้ำ2อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเลี้ยงวัวมีวัวอยู่2 ตัวตื่นเช้ามาก็เลี้ยงวัวเอาวัวไปกินหญ้าตอนเย็นก็เอาวัวกลับบ้านก็เท่านั้นแต่หารู้ไหมว่าวัว2 ตัวนั้นมันส่งผลให้หลวงพ่อแสวงหาดวงตาทิพย์มันก็เกิดขึ้นจริงๆว่าดวงตาทิพย์นี่แท้ที่จริงก็โดยดวงใจอันเก่าดวงใจของคนเรานี่เป็นสิ่งที่ไม่ตายเกิดมาหลายภพหลายชาติแต่ละชาติเราได้สะสมความดีอย่างน้อยที่สุดได้ทำสมาธิกับพระอาจารย์ต่างๆเมื่อได้ทำสมาธิแล้วมันก็ไปเห็นเพชรอยู่นี่ว่าอยู่นี่เอง
จนรู้สึกตัวเราว่าเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครสามารถที่จะมาเรียนสมาธิได้สามารถที่จะตั้งต้นเป็นหนึ่งเป็นสองได้สามารถที่จะสะสมเพชรให้มันมากขึ้นได้สามารถจะเป็นรวยเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เพชรเม็ดหนึ่งกินชั่วอายุก็ไม่หมดมันราคามันหลายล้านอย่างนี้เหมือนกันในจิตของคนเรานี่มันมีอารมณ์เขาเรียกว่าความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านเนี่ยทำให้จิตไม่สงบจะหาเพชรไม่ได้ตามืดตามัวตามืดตามัวก็เพราะเข้าวัดก็เข้าไม่ถูกทำสมาธิก็ทำไม่ถูกพยายามก็พยายามไม่ถูกผิดไปหมดก็เลยไม่ได้เพชรหมดทั้งชาติเสียดายจังแต่คนที่ได้มาทำสมาธิสะสมพลังจิตนี่มันก็เข้าไปแทรกซึมอยู่ที่จิตพอเราทำสมาธิในพุทโธอารมณ์ที่มีอยู่เดิมแล้วนั่นมันก็จะรีบหนีเราไปจิตใจของเราก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นวันนี้มาได้100วันหน้ามาได้1,000วันหน้ามาได้10,000มันก็จะเพิ่มของมันไปเรื่อยแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องว่าเรากำลังหาเพชรอยู่เวลานี้เราไม่รู้เรื่องถึงแม้ว่าได้เพชรมาก็เอาไปทับใบพลูซะนี่การลมไม่ให้ลมพัดเอาใบพลูปลิวเท่านั้นเองแต่หารู้ไหมว่าไอ้ที่ทับใบพลูอยู่นะมันสามารถเลี้ยงชีวิตได้ทั้งครอบครัวชีวิตของคนเรานี่เป็นของที่มีค่าถ้าเราทำเป็นยกเว้นแต่ความโง่เขลาเขาเรียกว่าอาวิชชาความโง่เขลาเนี่ยถ้าหากว่าปล่อยให้มันควบคุมตัวเราเยอะๆเราจะมืดบอดไปทุกวันยิ่งครอบคุมเท่าไหร่โทสะควบคุมโมหะควบคุมราคะควบคุมราคะโทสะโมหะควบคุมเราก็ทีนี้ก็เตี้ยลงเขาเรียกว่าสารวันเตี้ยลงแต่ว่าถ้าเรามาได้ฟังธรรมะซาบซึ้งเข้าไปในใจถึงจะรู้ได้ว่าโอ้ไม่ใช่เตี้ยลงงามงอกงามขึ้นคนอย่าไปดูถูกว่านั่งสมาธิ5 นาทีไม่ได้อะไรถูกเงิน1,000,000มาเอาซะว่า100 ล้านก็ได้หลายเอาซะว่า100-200 ล้าน1,000 ล้านเอามาซื้อสมาธิลองเอามาซื้อสมาธิดูไม่มีวันขายให้ถ้าเราไม่ขายให้ไม่ทำเองก็อดไปหลวงพ่อไปเทศน์
ให้พวกชาวแคนาดาฟังแคนาดามันฟังภาษาไทยไม่ออกเราก็ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษให้มันรู้บอกว่าพลังจิตมันเป็นยังไงมันตัวแดงตัวดำตัวขาวยังไงฝรั่งมันถามมาบอกว่าไม่ตัวแดงตัวดำตัวขาวหรอกแต่ว่ามันเป็นเครื่องพัฒนาจิตของเราเนี่ยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นบอกมันว่าเวลาที่บริกรรมพุทโธพุทโธแล้วเนี่ยอารมณ์ต่างๆมันก็หนีเหลือแต่พุทโธใช่ไหมมันบอกว่าก็บอกมันว่าใช่ก็ลองทำสินึกพุทโธเขานึกพุทโธเขายังไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมงหรอกจิตมันก็เป็นมันได้สมาธิแล้วพอมันได้สมาธิแล้วมันก็เกิดความเยือกเย็นเกิดความซาบซึ้งเกิดความเอิบอิ่มพอมันได้แล้วก็มาขอบใจหลวงพ่อเขาว่า thank you แปลว่าขอบใจแม้แต่ก่อนเราไม่รู้เลยว่าใจของเราเนี่ยมันเป็นเพชรเพิ่งจะมารู้เวลาให้เขามาแสดงเวลาเรียนไปแล้วพอจบเทอมก็มารวมกันก็เรียกว่าพอดลักมารวมกันแล้วก็แสดงออกมาว่าการที่ได้สร้างพลังจิตขึ้นมาจนกระทั่งมีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมันเกิดความซาบซึ้งจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าแจ็คจีนไทยฝรั่งใครก็ตามถ้ามาถึงในจุดนี้แล้วเขาถือว่าเข้าท่าใจถึงจุดเหมือนกันกับคนที่ฟังธรรมเทศนาฟังไปฟังมาถึงจุดมันจะทำให้จิตของเราเนี่ยอ่อนละมุนอ่อนละเอียดซาบซึ้งอย่างบอกไม่ถูกหลวงพ่อซาบซึ้งมาเมื่ออายุ12 ปีแล้วก็มาถึงบัดนี้ว่ามันซาบซึ้งได้แน่นอนถึงจิตถึงใจและความซาบซึ้งนี่มันยิ่งกว่าเงินหลายเท่าเงินนำมาซื้ออุตสาห์สะสมมาเป็น100 ล้านพันล้านแต่ว่าเอาไปฝากธนาคารก็เท่านั้นจะเอามาซื้อพลังจิตไม่ได้เราก็ไม่ขายด้วยเพราะว่าของเรามีค่ากว่าเงินนั่นอีกหลายเท่าเงิน100 ล้านพันล้านถูกไฟเผาเข้าไปแล้วก็หมดเราได้อะไรกระดูกชิ้นเดียวก็ไม่ได้ไม่มีอะไรได้เลยหมดไปเฉยๆแต่ถ้าหากว่าเราพยายามสะสมพลังจิตไปทุกวันมันจะต่อเนื่องเรื่อยชาตินี้ได้100ชาติหน้าได้1,000ชาติต่อไปได้10,000ได้100,000มันได้ไม่เสียหายไม่ต้องไปฝากธนาคาร
ธนาคารอยู่ที่ใจทำให้เราได้รับสิ่งที่น่าอัศจรรย์สามารถที่จะทำให้โน้มน้าวจิตใจของเราให้เป็นบุคคลที่สมควรแก่การที่จะเคารพนับถือได้เพราะเหตุที่ว่าคุณธรรมเนี่ยถ้าว่าคมก็ยิ่งกว่ามีดถ้าว่าจาแหลมก็ยิ่งกว่าหอกกว่าดาบนี่คือคุณธรรมของพลังจิตและคุณธรรมอันนี้จะติดตนตามตัวเราไปตลอดทีนี้ติดตนตามตัวไปตลอดนี่มาถึงวันนี้ก็อยากจะพูดให้ฟังซะว่าเขาจะลอง99เอาอะไรมาพูด99มันเป็นลมเป็นแรงมีร่างกายก็ทรุดโทรมลงไปเอาอะไรมาพูดในที่สุดก็มารู้เอาตอนที่ว่าเอาพระธรรมมาพูดที่พระธรรมคืออะไรคือสิ่งที่ได้มาจากการทำสมาธิมันจะเกิดอิ่มเอิบขึ้นมาสามซึ่งขึ้นมาตั้งแต่หลวงพ่ออายุ12 ขวบไปได้รับรสพระสัทธรรมทีเดียวติดมาจนถึงวันนี้99แล้วพระธรรมก็ยังเพิ่มขึ้นตลอดเขาเรียกว่าบรรลุธรรมเขาเรียกว่าโลกุตละธรรมโลกุตละธรรมมี9พระโสดา1พระสกิทาคา2พระอนาคา3พระอรหันต์4เรียกว่าพระโสดามรรคมี4แล้วก็โสดาผลก็มี4เป็น8นิพพาน1ก็เป็น9ตกลงการที่จะบรรลุไปถึงนิพพานมันก็ต้องไต่เต้าไปตั้งแต่เบื้องต้นไล่ขจัดไล่อารมณ์ไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็ได้มาเราก็ชัยโยอะไรก็ชัยโยเราชนะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการที่เราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ทำสมาธิเพิ่มพูนพลังจิตแล้วมันจะเสียชาติเสียเปล่าเสียโดยที่ไม่น่าเสียเพราะฉะนั้นที่ท่านทั้งหลายสร้างศูนย์สมาธิสร้างที่ทำสมาธิและตัวก็ทำสมาธิด้วยโอ้โหมันถูกต้องเป๊ะเลยพระพุทธเจ้าถึงได้แสดงว่าสัมมาสมาธิสัมมาแปลว่าถูกต้องสัมมาสมาธิถูกต้องถ้าหากว่าถูกต้องแล้วมันก็มีชีวิตชีวาเหมือนอย่างเรารับประทานอาหารถ้าเรารับประทานอาหารใส่ผิดควรจะไปใส่ที่ปากแล้วไปใส่ที่จมูกไปใส่ที่หูไปใส่ที่ไหนผิดหมดไม่ได้พอไปใส่ปากคำเดียวเท่านั้นทราบซึ้งแล้วก็อิ่มนี่มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่อิ่มวันเดียวอิ่มตลอด99 ปีมันนี่อิ่มพระธรรมเขาเรียกว่าอิ่ม
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าไปสละอย่าไปทอดทิ้งเวลาให้มันเสียเปล่าเราตั้งศูนย์สมาธิขึ้นมาแล้วก็หาโอกาสไปทำสมาธิกันทำไมถึงจะต้องเป่าร้องไม่ไปทำสมาธิหลายๆคนก็เพราะเราต้องการความสามัคคีให้มีสมาธิมีความอดทนแล้วก็มีความสามัคคีก็ความสามัคคีก็เกิดขึ้นถึงแม้ว่าใครจะมาพูดให้เราโกรธเราก็ไม่ค่อยเราก็โกรธน้อยลงหน่อยแล้วพวกเราก็สามัคคีกันต่อไปความสำเร็จที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่าสุขโขสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ทำให้เกิดสุขปีใหม่ปีนี้ยกเอาสามัคคีเป็นตัวเหตุโยมทำสมาธิได้พลังจิตไล่มารออกไปได้พลังจิตเท่านี้เราก็อิ่มใจแล้วแต่ก่อนคนเขามาชวนไปวัดโอ้ยยิ่งกว่าเรียกว่าไปวัดไปนั่งไม่ได้อะไรเลยแต่พอทำสมาธิไปวัดทำสมาธิจากนั้นมาถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยหยุดว่ามันจะจบเพียงแค่นี้ชีวิตของเรายังมีอีกต่อไปเราทำสมาธิต่อไปความสำเร็จอยู่ที่นี่เองขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี